ม่อีกแล้วครับวันนี้วันที่17เมษายนพุทธศักราช2556ครับหลังจากทำบุญเสร็จก็มีฝนหาใหญ่มาครับคนใหญ่หรอวะก็ได้ทุกคนหน่อยย่ามากเลยได้คนใหญ่ได้พี่นั่งคนใหญ่หรอวะโอ้หนูว่างก็ได้ไม่ก็ได้ร้อนนี่บ่โอเคฝนหาใหญ่มาแล้วครับโอ้ยสั่งคนเบาบางค่อยง่ายแต่นี่คือบ้านเลขที่ของพ่อผมเองครับนายบัญชีเย็นครับชุ่มฉ่ำใจครับเมื่อได้เห็นสายฝนโปรยปลายลงมา